อุณหภูมิกระจกหน้านี่62องศาใช้เวลาชาร์จ12นาทีนะครับแบตเตอรี่จาก13ขึ้นมาที่ 51% ตอนนี้อุณหภูมิแบตอยู่ที่49องศาจะเห็นว่าไฟสว่างดีมากนะครับคันนี้อุณหภูมิภายนอกเนี่ยอยู่43องศาตลอดเวลาเลยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับกำลังไฟดรอปลงมาเหลือ80กิโลวัตต์ถ้าเดินทางช่วงอากาศร้อนอย่างนี้ถึงแม้รถจะรับกำลังไฟได้สูงนะครับแต่ถ้าอุณหภูมิแบตมันสูงเนี่ยมันก็จะดรอปกำลังไฟลงนะครับเวลาที่เราจอดรถตากแดดไว้เราสามารถกดเปิดแอร์ก่อนที่เราจะกลับไปรถได้เพื่อที่จะได้ลดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารลงนะครับก็ PM 2.5 ค่อนข้างสูงพอเข้ามาในรถนะครับค่า PM 2.5 เนี่ยอยู่ที่สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะ แล้ววันนี้เช่นกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Volvo นะคะ Volvo EX30 นั่นเอง คันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับคอนเซปต์ Small is Mighty เป็นรถ SUV ของ Volvo ที่เล็กที่สุดที่เคยมีมานะคะ นอกจากนี้เนี่ยคันนี้ยังดีไซน์ให้สร้างคาร์บอนฟุตปรินท์น้อยที่สุดที่เท่าที่ Volvo เคยมีมาด้วยเช่นกันเขาบอกว่า small ใช่ไหม mighty ด้วยนะคันนี้เล็กแล้วก็แรงมากนะคะ0 ถึง 100เนี่ยเขาใช้เวลาเพียง 5.3 วินาทีเท่านั้นและสำหรับตัว EX30 เนี่ยเล็กกระทัดรัดแรงราคาก็ย่อมเยาด้วยนะคะโดยที่คันนี้เนี่ยที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นของ EX30 เนี่ยก็คือเป็นราคาที่ถูกที่สุดของ Volvo นะคะอยู่ที่ 1.59 ล้านบาทสำหรับตัว EX30 ที่เข้าในไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด3รุ่นนะคะจะมีรุ่นคอ1รุ่นแล้วก็รุ่นอัลต้าอีก2รุ่นรุ่นคอที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นซิงเกิลมอเตอร์นะคะชื่อรุ่นเต็มๆของเขาเนี่ยก็คือ Core Single Motor Extended Range ส่วนรุ่นอัลต้าเนี่ยจะมีทั้งหมด2รุ่นจะมีตัว Single Motor แล้วก็ตัว Twin Motor และทั้ง3รุ่นนะคะจะใช้แบตเตอรี่ขนาดเท่ากันนะคะแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นตัว Lithium Ion Nickel Rich NMCขนาด69กิโลวัตต์ชั่วโมงโดยที่มี usable capacity จะอยู่ที่64กิโลวัตต์ชั่วโมงนะคะตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยคันนี้เนี่ยจะวิ่งได้ระยะทางที่540กิโลเมตรระยะทางก็กำลังโอเคเลยนะคะแล้วก็ความแรงความเล็กกระทัดรัดเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังจับตามองอยู่นะคันนี้เนี่ยเขาจะลิมิตสปีดไว้ที่180กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทั้ง3รุ่นเลยนะคะแล้วก็ให้แรงม้ามาที่272แรงม้าแรงบิดสูงสุด343นิวตันเมตรมาที่เรื่องการชาร์จกันบ้างนะคะสำหรับการชาร์จเร็วหรือชาร์จ DC เนี่ยคันนี้เนี่ยรองรับสูงสุดที่153กิโลวัตต์นะคะถ้าแบตเตอรี่เนี่ยเหลือ 10% ชาร์จให้ได้ 80% เนี่ยเขาจะใช้เวลา28นาทีแล้วก็สำหรับการชาร์จช้าหรือชาร์จ AC เนี่ยจะรองรับได้สูงสุดที่11กิโลวัตต์เดี๋ยวเราพามาดูดีไซน์รอบคันกันบ้างนะคะสีที่อยู่กับเราเนี่ยคือสีใหม่นะคะสี Vapor Grey ของจริงเนี่ยก็มีความสวยแล้วก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะและเอกลักษณ์ของคันนี้เนี่ยด้านหน้าก็คือชัดมากๆก็คือเจ้าไฟ LED นะคะแบบตอร์แฮมเมอร์นะคะหรือค้อนของตอนั่นเองแล้วก็สำหรับด้านหน้านะคะที่โลโก้ Volvo เนี่ยสำหรับรุ่นคอจะไม่มีกล้องนะคะแต่ถ้าเป็นรุ่นอัลต้าเนี่ยเขาจะมีกล้องอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่ข้างไฟตอร์แฮมเมอร์นะคะก็มีโลโก้ Volvo ด้วยสำหรับรุ่นคอนะคะเขาจะให้ล้อแม็กขนาด18นิ้วถ้าเป็นรุ่นอัลต้าเนี่ยจะเป็น19นิ้วนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยให้ยางมาเป็นตัว Goodyear Efficient Grip Performance SUV นะคะขนาด 225/55 R18 สำหรับกระจกข้างนะคะรุ่นคอเนี่ยเขาจะไม่ได้ติดกล้องมาให้นะคะจะมีเฉพาะรุ่นอัลตร้าแล้วก็กระจกข้างเนี่ยจะเป็นแบบไร้ขอบนะคะโดยที่ด้านฝั่งคนขับเนี่ยจะมีการตัดแสงได้อัตโนมัติด้วย
สำหรับตัวแฮนเดิลประตูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคลาสสิกนะคะทั่วไปเลยก็คือจับแล้วก็ดึงเปิดออกมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ของ NFC นะคะและสำหรับรุ่นคอเนี่ยหลังคาจะเป็นแบบทึบค่ะถ้าเป็นรุ่น Ultra เนี่ยจะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof จริงๆหลังคาทึบก็มีข้อดีเนาะอยู่ในเมืองร้อนแบบเราเนี่ยก็แสงไม่ส่องลงมาแล้วก็ความร้อนเนี่ยที่ลงมาก็น้อยกว่านะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีสัญลักษณ์ EX30 ด้วยอีกสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นเอกลักษณ์นะคะก็คือไฟท้ายนั่นเองนะคะแล้วก็มีตัวอักษร Volvo นะคะเล็กๆตรงนี้ด้วยด้านท้ายนี่ก็ถือว่าสวยเลยนะคะ Vapor Green นะสีเทาตัดกับขอบสีดำแล้วก็ให้ที่ปัดน้ำฝนมาด้วยด้านหลังสำหรับ EX30 เนี่ยพอร์ตชาร์จเนี่ยอยู่ทางด้านหลังซ้ายมือนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ตรงด้านหลังของฝาเนี่ยก็มีบอกด้วยนะคะว่าไฟสัญลักษณ์แต่ละสีเนี่ยความหมายคืออะไรอย่างตอนนี้เนี่ยรถเรากำลังชาร์จอยู่นะคะก็จะขึ้นเป็นสีเขียวกระพริบแบบนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูช่องเก็บของด้านหลังนะคะคันนี้เนี่ยสวิตช์เปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะตรงกลางเลยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็กด1ทีนะคะก็จะได้ยินเสียงแก๊กแล้วก็มีการเลื่อนเปิดนิดนึงแล้วต้องใช้มือยกนะคะซึ่งตรงนี้ก็ใช้แรงน้อยมากเลยนะเพราะว่ามีตัวโชคช่วยที่เก็บของเนี่ยถือว่าในแนวตั้งในแนวสูงเนี่ยถือว่าสูงอยู่นะคะแล้วก็ความลึกเนี่ยกลางๆจะเห็นว่าเราใส่ถุงปูนบรรทุกไปแล้วเนี่ยจะเหลือที่อยู่อีกนิดหน่อยนะคะประมาณ 20% ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีถุงปูนเนี่ยคิดว่าหน้าใบแคริออนเนี่ย3 ใบเนี่ยต้องมีได้นะคะแล้วก็น่าจะยังเหลือที่วางของอย่างอื่นด้วยวันนี้เราจะไม่ได้เปิดด้านใต้ให้ดูกันนะคะเพราะว่าบรรทุกปูนมาแล้วจะเห็นว่าวันนี้มีกระเป๋าเดินทางใบเดียวนะคะก็ยังไงเราพาเดินทางไกลจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แน่นอนนะคะแต่พอดีว่าเชงเนี่ยติดธุระนิดนึงนะคะก็เลยครั้งนี้เนี่ยก๊อฟจะเป็นคนออกเดินทางฉายเดี่ยวและก็ถุงปูนที่บรรทุกมาปกติเนี่ยเราจะบรรทุกทั้งหมด10 ถุงละ20 กิโลก็คือ200 กิโลกรัมนะคะเพื่อที่จะจำลองสถานการณ์ว่าบรรทุกเต็มคันมีคนนั่ง 4-5 คนพร้อมสัมภาระจะใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยโดยเฉลี่ยเท่าไหร่แล้วเนื่องจากวันนี้เนี่ยเชงไม่ได้ไปด้วยเขาก็เลยบรรทุกถุงปูนมาเพิ่มอีก2 ถุงนะคะก็น้ำหนักเชงประมาณ40 ต้นๆก็แทนด้วยถุงปูน2 ถุงไปเพื่อที่เราจะได้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานกับคันอื่นได้ง่ายเดี๋ยวเรามาปิดกระโปรงหลังกันนะคะปิดเนี่ยก็จะเป็นระบบแมนนวลอันนี้ก็จะมีช่องสำหรับมือจับนะคะทั้งทางขวาแล้วก็ทางซ้ายเลยก็ช่วงที่ดึงลงมาเนี่ยช่วงแรกต้องใช้แรงพอสมควรนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ยากแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกระโปรงหน้ากันนะคะตรงนี้นะคะก็จะมีสลักให้เราดึง2 ครั้งนะคะ1 2นะคะเปิดได้ง่ายมากนะคะแล้วก็ไม่ได้มีสลักอะไรให้ต้องเอานิ้วมาดันด้วยถือว่าง่ายเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะมีช่องเก็บของอีกเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีเดคอเรชันที่ฝาด้วยนะคะมีน้องโมสด้วยน่ารักเชียวอันนี้ก็ย้ายอุปกรณ์ปะยางนะครับที่อยู่ด้านหลังรถมาใส่ไว้ช่องด้านหน้านี่แทนช่องเก็บของก็ถือว่าเล็กกระทัดรัดนะคะใส่ของได้นิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นพวกอุปกรณ์อะไรที่เราไปใช้บำรุงรักษาดูแลตัวรถอะไรเงี้ยผ่าเช็ดรถต่างๆที่เติมน้ำล้างกระจกนะคะเดี๋ยวเรามาปิดฝากระโปรงหน้ากันนะคะตรงนี้เนี่ยจุดล็อกเนี่ยก็จะอยู่ซ้ายขวานะคะพอมาใกล้ๆแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยลงไปนะคะแล้วก็กดนิดเดียวก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยเมื่อเข้ามานั่งเนี่ยแม้ว่าจะเป็นรถ SUV ขนาดเล็กเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความโปร่งโล่งนะคะแล้วก็ตัวดีไซน์เนี่ยก็จะเน้นความเรียบง่ายดูมินิมอลนะแล้วก็อย่างที่บอกไปคือ EX30 เนี่ยเขาเป็นรถไฟฟ้าของ Volvo ที่สร้างคาร์บอนฟุตพริ้นท์น้อยที่สุดนะคะก็คือวัสดุทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ยมีการใช้วัสดุรีไซเคิลแล้วก็วัสดุหมุนเวียนเข้ามาใช้ด้วยนะคะ
โดยที่ภายในเนี่ยการตกแต่งเนี่ยจะมีให้เลือก3สีนะคะสำหรับรุ่น EX30 แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นคอเนี่ยจะมีให้เลือกแบบเดียวนะคะก็คือแบบที่เห็นอยู่นะคะจะเป็นสีอินดิโก้นะคะหรือก็คือสีครามตกแต่งมาพร้อมกับสีดำนะคะซึ่งในการตกแต่งแต่ละสีเนี่ยเขาก็มีสตอรี่ของวัสดุที่ใช้เนี่ยแตกต่างกันนะคะน่าสนใจมากอย่างตัวนี้นะคะตัวบริเวณบอร์ดเนี่ยของรุ่นตกแต่งอินดิโก้เนี่ยอันเนี้ยสิ่งทอที่ใช้เนี่ยเป็นวัสดุชีวภาพนะคะก็คือจะผลิตขึ้นโดยมีน้ำมันสนในฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนเนี่ยเป็นส่วนประกอบเพื่อนำมาทำเป็นผ้าหุ้มเบาะนะคะนอกจากนี้เนี่ยการตกแต่งบริเวณแผงแดชบอร์ดแล้วก็แผงประตูเนี่ยนะคะอันนี้มันเป็นเส้นใยเดนิมจากยีนที่ถูกนำมารีไซเคิลนะคะดีไซน์เนี่ยสวยอยู่นะคะสีดำกับสีครามมาตัดกันแล้วก็มีลูกเล่นเรื่องของ texture ของตัววัสดุก็บริเวณตรงนี้เนี่ยจะทำเป็นสโลปนะคะสามารถที่จะวางโทรศัพท์มือถือได้แล้วก็ตำแหน่งที่วางเนี่ยมันก็ทำให้มองเห็นหน้าจอได้ง่ายแล้วก็เวลาหยิบจับเนี่ยหยิบได้ง่ายนะคะถ้าเป็นรุ่น Ultra เนี่ยตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จไวเลสค่ะถัดต่อมานะคะก็จะเป็นช่องชาร์จเป็นรู USB-C 2 รูนะคะแล้วก็ที่เก็บของซึ่งตรงนี้เนี่ยมีที่กั้น2ข้างซ้ายขวาด้วยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ของเนี่ยกลิ้งลงมาบริเวณที่วางเท้านะคะตรงนี้ก็ถือว่าลึกพอสมควรเลยนะคะแล้วก็วางพวกกระเป๋าอะไรต่างๆเนี่ยได้เลยต่อมานะคะเรื่องของที่วางแก้วคันนี้จะทำเป็นแบบระบบสไลด์นะคะก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้ที่วางแก้วเนี่ยเก็บพับแบบนี้มันก็สะดวกไม่เกะกะนะคะถ้าเราต้องการใช้ก็ดันเข้าไปแล้วก็มือปล่อยนะคะเก็บแก้วได้2ใบนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าขับคนเดียวมีแก้วใบเดียวต้องการแค่นี้นี่ก็เก็บแบบนี้ได้ด้วยนะคะก็ถือว่าประหยัดที่เลยนะคะหรือถ้าบางคนไม่ได้ใช้ต้องการวางของตรงนี้ก็เก็บเข้าไปแบบนี้ได้เลยตรงนี้ก็ยังมีถาดอีก1ใบนะคะซึ่งถาดตัวนี้สามารถที่จะดึงมาได้จากทางด้านหลังนะคะจากทางห้องโดยสารด้านหลังสามารถที่จะใส่ของใส่ขนมนู่นนี่นั่นได้เพิ่มเติมอีกนะคะและตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะคะก็จะมีแผงควบคุมนะคะล็อกรถปลดล็อกรถแล้วก็ด้านหลังนะคะพออยู่ตรงกลางนี่สะดวกมากนะใช้งานได้จากทั้งคนขับแล้วก็ที่นั่งข้างคนขับได้เลยแล้วก็2อันนี้ก็คือการเปิดกระจกนะคะกระจกทางด้านผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ข้างคนขับส่วนถ้าเราจะเอากระจกข้างหลังขึ้นลงก็แค่กดให้คำว่าเลียเนี่ยขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับกดขึ้นลงมันก็จะไปปรับกระจกด้านหลังแทนแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะเมื่อเข้ามานั่งเนี่ยสิ่งที่เด่นที่สุดแน่นอนนะคะก็คือเจ้าหน้าจอทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้วนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเขารวมทุกอย่างไว้ในหน้าจอนะคะการควบคุมอะไรต่างๆแม้กระทั่งตัว Glove Box นะคะก็คือที่เก็บของด้านหน้ามันจะเหมือนของ Tesla นะคะซึ่งพอเรากดปุ๊บเนี่ยที่เก็บของเนี่ยก็จะเปิดออกมาเลยคันนี้เนี่ยดีไซน์ให้ที่เก็บของเนี่ยอยู่ที่ตรงกลางนะคะเพื่อให้เข้าถึงง่ายทั้งจากฝั่งคนขับด้วยแล้วก็ที่นั่งข้างคนขับเพราะถ้าโดยทั่วไปเนี่ยพอมันอยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยคนขับก็ต้องเอี้ยวตัวมาค่อนข้างเยอะนะคะพอย้ายมาแต่ตำแหน่งเนี้ยก็รู้สึกว่าดีนะส่วนห้องเก็บของตรงเนี้ยก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะคะก็เก็บพวกหนังสือคู่มือหรือเก็บอะไรได้ประมาณหนึ่งและสำหรับหน้าจอนี้นะคะก็มีการใช้บริการของ Google นะคะดังนั้นพวกระบบแมปต่างๆเนี่ยถือว่าใช้งานสะดวกเลยแล้วพอดีไซน์หน้าจอให้มาเป็นแนวตั้งเนี่ยการดูแมปเนี่ยทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะใช้งานจริงเนี่ยถือว่าดีแล้วก็อีกเอกลักษณ์หนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการดีไซน์ให้ช่องแอร์เนี่ยเป็นแบบแนวตั้งค่ะซึ่งอันเนี้ยพอลองใช้งานจริงก็รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันนะคือเวลาเราอยากให้แอร์มันโดนหน้าโดนตัวเราอะมันจัดการได้ง่ายนะเพราะว่าแอร์มันออกมาเป็นแนวตั้งแล้วก็ปรับซ้ายขวาเอาส่วนตัวแฮนเดิลนะคะอันนี้ก็ดีไซน์มาแปลกตาใช้งานจริงเนี่ยถือว่าใช้งานได้ง่ายเลยค่ะก็ดึงเอานะคะก็จะเปิดประตูได้ตรงแผงควบคุมด้านบนเนี่ยก็จะมี SOS นะคะแล้วก็ไฟฉุกเฉินแล้วก็การเปิดไฟส่องสว่างในห้องโดยสารนะคะก็จะเป็นการแท็บที่ตัวสัญลักษณ์นะคะไฟก็จะเปิดซึ่งด้านหน้าเนี่ยระบบส่องสว่างจะมีเท่านี้นะสำหรับรุ่นคอเพราะว่าพอเปิดตัวที่บังแดดลงมาเนี่ยตรงนี้จะออกแบบให้เสียบการ์ดอะไรได้นิดหน่อยจะเห็นว่าไม่มีไฟให้นะจ๊ะต้องอาศัยไฟจากตรงกลาง
และรุ่นคอนะคะตัวหลังคาเนี่ยจะเป็นแบบทึบซึ่งพอมาใช้จริงอ่ะคือต้องบอกว่าเชนกับก๊อฟเนี่ยได้ลองทั้ง3รุ่นของ X30 แล้วนะคะได้ลองเข้ามานั่งแล้วทั้งตัวคอแล้วก็อัลต้าทั้งคู่ก็คิดว่าตัวคอเนี่ยพอเป็นหลังคาทึบเนี่ยก็ดีไปอีกแบบหนึ่งก็คือไม่ร้อนนะครับถ้าเป็นหลังคากระจกเวลาเราขับในเมืองเนี่ยรถมันติดตัวกระจกมันก็ระบายอากาศไม่ทันนะครับก็จะรู้สึกถึงความร้อนที่ส่งจากด้านบนลงมานะครับอย่างเช่นวันนี้อุณหภูมิ40กว่านะแล้วหลังคาเราเป็นหลังคาทึบเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนจากหลังคาเลยนะครับใช่ไม่ได้รู้สึกว่ามีไอร้อนแผ่ลงมาเลยคือวันนี้อากาศ 40-43 องศาก็คือถือว่าร้อนมากใน Volvo EX30 นี้นะครับก็จะมีไฟเตือนเวลาที่มีรถวิ่งมาด้านข้างนะครับเผื่อว่าเราไม่ทันได้สังเกตไฟ Blind Spot มันติดขึ้นมานะครับตอนที่มีมอเตอร์ไซค์วิ่งมาแล้วก็บนหน้าจอก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกด้วยนะครับเวลาที่เราชาร์จแบตเขาจะไม่บอกกำลังไฟนะว่าเราชาร์จอยู่ที่กำลังไฟเท่าไหร่จะมีบอกแค่เวลานะครับว่าใช้เวลาชาร์จอีกกี่นาทีจะเต็ม 100% อันนี้เหลืออีก2นาทีก็จะเต็ม 100% แล้วก็สังเกตที่จุดแดงๆตรงนี้ก็คือฝาพอร์ตชาร์จเปิดอยู่นะครับแล้วก็มาดูที่ตัวแผนที่คันนี้แผนที่ที่ให้มาจะเป็น Google Map นะครับจุดต่างๆก็จะอัปเดตตลอดเวลาตามของ Google เลยแล้วก็เวลาที่เรากดนำทางไปปลายทางอย่างเช่นที่เราจะไปเชียงใหม่นี้เขาก็จะมีแนะนำว่าควรจะแวะชาร์จที่จุดไหนบ้างนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆถ้าเราใช้งานจริงเราอาจจะปรับเปลี่ยนตามการใช้งานของเราก็ได้นะครับดูจากแบตเตอรี่ที่เหลือระยะทางตรงนี้เราเลือกได้นะครับว่าจะให้โชว์เป็นแบบไหนโชว์ตามสเปคเลยหรือเปล่าเช่น 100% คันนี้คือวิ่งได้540กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เรามาที่รูปรถตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ Setting มาที่ System นะครับแล้วก็ตรง Unit ตรง Range Estimate เนี่ยตรงนี้เราเลือกได้เป็น Dynamic หรือ Certify นะครับถ้า Dynamic เนี่ยจะใกล้เคียงการขับใช้งานจริงนะลดลงมาเหลือประมาณ366กิโลเมตรเดี๋ยวผมเลือกเป็น Dynamic ไว้แทนนะครับและตอนนี้ผมชาร์จแบตอยู่ที่การไฟฟ้าบางนานะครับวันนี้อุณหภูมิภายนอกประมาณ 38-39 องศาแล้วก็รถเราจอดอยู่กับที่นะครับอุณหภูมิมันเลยขึ้นไปสูงถึง48องศาเพราะว่าพื้นตรงนี้ก็เป็นพื้นซีเมนต์นะครับเดี๋ยวให้ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับอุณหภูมิกระจกหน้านี่62องศาให้ดูบริเวณที่มันเป็นรังสีความร้อนผ่านกล้องนะครับดูความร้อนบริเวณหลังคาตอนที่เราจอดอยู่เฉยๆนะครับ50กว่าองศาคือถ้าเป็นด้านหลังแล้วเราเปิดแอร์เบาๆนะครับก็ร้อนได้เลยนะดูอุณหภูมิที่เราเห็นผ่านกล้องตอนเนี้ยขึ้นไปประมาณ48องศาเลยอุณหภูมิหลังคานี่ขนาดว่าเป็นหลังคาทึบนะครับก่อนออกเดินทางเดี๋ยวผมมีแอปตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับแอปนี้ชื่อว่า Plug EV นะครับเขาจะรวมสถานีชาร์จไว้ด้วยกันนะแล้วก็มันจะมีสถานะบอกเราได้ด้วยนะครับว่าสถานีชาร์จนั้นน่ะว่างอยู่หรือเปล่าเป็นสีเขียวๆแล้วก็กดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับมีกำลังใช้งานอยู่1หัวชาร์จแล้วก็อีกหัวชาร์จหนึ่งว่างนะครับอันนี้ของปตท.หรือเป็นของสถานีอื่นก็ได้ของเลเว่ก็มีนะครับ EA Anywhere ก็มีแล้วก็เดี๋ยวซูมเอาออกให้ดูเราลองไปดูสถานีชาร์จที่ไม่ว่างกันบ้างนะครับของ PEA เขาก็มีบอกนะครับว่าคันที่ชาร์จอยู่ชาร์จมากี่นาทีแล้วอันนี้ก็ทำให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับเวลาที่เราเดินทางเปิดดูคร่าวๆก่อนว่าสถานีชาร์จไหนว่างเราก็จะได้วางแผนถูกว่าจะแวะชาร์จที่นี่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแอปเนี่ยมันจะใช้งานได้ถึงเมื่อไหร่นะครับแต่ก่อนก็เคยเห็นมีแอปหนึ่งทำอย่างนี้มาเหมือนกันแล้วก็หายไปแอปนี้ก็เพิ่งมีมายังไม่ถึงเดือนเลยนะครับใน Android ยังไม่มีให้โหลดใน iOS เนี่ยสามารถโหลดใช้งานได้แล้วครับแล้วก็สำหรับตัว Trip Meter นะครับคันนี้กดที่รูปรถตรงนี้มาที่ Car Status แล้วก็ Trip Info ที่ข้อมูลตัวล่าง Sin Last Reset อันนี้เราสามารถรีเซ็ตได้นะครับส่วนอันบนเนี่ยมันจะเป็น Auto Reset เราเลือกได้ว่า After Recharge หรือว่า After each trip นะครับตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง17กิโลเมตรนะครับก่อนที่จะขึ้นโทเวย์ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็คราวนี้เราบรรทุกถุงปูนมาทั้งหมด
12 ถุงเพราะว่าเชงไม่ได้ไปด้วยนะครับก็บรรทุกน้ำหนักเพิ่มมาอีก240กิโลกรัมอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่42องศานะครับเทียบความเร็วกับ GPS นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน GPS จะอยู่ประมาณ 96-97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับด้านขวาของเราข้างหน้านี้นะครับก็มีมอเตอร์ไซค์ขับอยู่ด้วยมาดูที่จอนะครับในจอเนี่ยนอกจากจำลองที่เป็นรถยนต์แล้วก็ยังสามารถแยกประเภทมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะครับที่เห็นเป็นสีเหลืองๆขึ้นมาตอนนี้คือ blind spot นะครับจะมีโชว์บนจอแล้วก็จะโชว์ที่กระจกด้านข้างด้วยนะครับเป็นไฟสีส้มๆขึ้นมาบนกระจกนะครับข้อความที่เตือนขึ้นมาตอนนี้ให้เราโฟกัสกับการขับขี่นะครับเนื่องจากคันนี้มีเซ็นเซอร์อยู่ที่บริเวณด้านหน้าคนขับนะครับถ้าเราหันไปมองจอกลางเนี่ยสักพักมันก็จะเตือนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเวลาที่เราอาจจะหยิบมือถือขึ้นมาใช้หรือว่าหันไปกดจอกลางคล้ายๆกับใน Tesla เลยนะครับตอนนี้ขับเลี้ยวเข้ามาบริเวณถนนสายเอเชียแล้วนะครับระยะทางที่เราขับมาตอนนี้64กิโลค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับก่อนหน้านี้ที่ขับมาใช้ความเร็วไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาดูที่อุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอก41องศาอุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดอยู่ที่ 37.2 องศาแล้วก็อุณหภูมิเฉลี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ 36.5 องศานะครับตัวทริปมิเตอร์ที่เราสามารถรีเซ็ตได้มันมีแค่อันเดียวผมก็จะไม่ได้กดรีเซ็ตตัวซินลัสรีเซ็ตนี้นะครับเราจะได้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่วิ่งจากกรุงเทพไปถึงที่เชียงใหม่เลยแล้วก็เดี๋ยวผมลองใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นระยะทางประมาณ50กิโลเมตรนะครับแล้วค่อยมาดูค่าเฉลี่ยตรงนี้ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะตอนนี้เราวิ่งมาแล้ว67กิโลเมตรแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกทีช่วง117กิโลเมตรนะครับตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง117กิโลเมตรแล้วนะครับช่วง50กิโลเมตรล่าสุดเนี่ยผมใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ค่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ 13.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับซึ่งความเร็วเฉลี่ยตลอดระยะ117กิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่76กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อคืนผมเอาคันนี้ไปลองขับดูนะครับแล้วก็เอาน้ำหนักบรรทุกออกทั้งหมดก็เหลือคนขับคนเดียวนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะอยู่ประมาณ 12.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานต่างกันไม่เยอะนะครับระหว่างขับคนเดียวกับบรรทุกน้ำหนักเพิ่มอีก240กว่ากิโลกรัมตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง172กิโลเมตรนะครับโดยที่ช่วงกิโลเมตรที่120จนมาถึง170เนี่ยใช้ความเร็วอยู่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาที่ 13.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 81.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในส่วนของค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันยังไม่ต่างจากเดิมเพราะว่ามันโดนเฉลี่ยรวมนะครับแล้วก็มาดูที่กราฟนะครับที่เป็นยอดสีเขียวๆทางด้านขวามือเนี่ยมันก็ขึ้นไปใกล้ๆ20นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก16กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับเมื่อคืนผมลองไปขับแบบมีคนขับคนเดียวนะครับไม่ได้บรรทุกน้ำหนักเพิ่มที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ 15.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับอุณหภูมิช่วงที่ทดสอบก็ประมาณ 31-32 องศาแต่ตอนนี้อุณหภูมิ41องศาแล้วก็บรรทุกน้ำหนักเพิ่มอีก240กิโลคิดว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานน่าจะอยู่แถวๆ16-17 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรตอนนี้หลังจากที่เราใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นระยะทางกว่า60กิโลเมตรเนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น39องศานะครับมาดูที่ระบบเลนคีปของคันนี้นะครับสมมติว่าเราไม่ทันได้จับพวงมาลัยแล้วรถเข้าไปชิดเส้นมันจะลองแล้วก็ช่วยดึงพวงมาลัยกลับมานะครับแล้วก็ด้านหน้าเราเจอไฟแดงพอดีนะครับอันนี้ผมใช้ Adaptive Cruise Control มาด้วยเดี๋ยวลองดูว่ามันจะหยุดได้สมูทขนาดไหนนะครับทำได้ดีเลยนะครับ
แล้วก็ผมตั้งระยะห่างกับคันหน้าไว้ที่ระดับ 2เรามาที่รูปรถนะครับแล้วก็ไปที่ setting diving คือเมนูมันเข้ามาค่อนข้างลึกอยู่นะครับอยู่ที่ระดับ 2นะระยะห่างจากคันหน้าแล้วก็เมื่อกี้คันหน้าเขาค่อยๆชะลอลงด้วยมันเลยสมูทนะครับตอนนี้เวลาที่รถหยุดเนี่ยที่บริเวณนี้มีเขียนว่า Hold ด้วยนะครับน่าจะเป็นตัวออโต้เบรกโฮทำงานเดี๋ยวรอดูไฟเขียวนะครับรถจะออกตัวเองหรือเปล่าหรือว่าให้เราแตะคันเร่งต้องแตะคันเร่งนะครับถึงรถจะเคลื่อนตัวออกไปแล้วเมื่อกี้มันจะมีข้อความขึ้นมาด้วยว่า ready to dive แล้วก็เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับตอนนี้มาถึงปั๊มปตท.กิโลเมตรที่148นะครับจุดนี้เป็นจุดที่เราจะแวะพักประจำช่วงหลังๆนี้แล้วก็ที่นี่มีสถานีชาร์จด้วยนะครับตอนนี้เราขับมาได้210กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่14กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่41องศาตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 58%โชว์ว่าจะวิ่งได้อีก229กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูที่กราฟตัวค่าการใช้พลังงานนะสำหรับช่วงท้ายเนี่ยผมเซต Adaptive Cruise Control ไว้ที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็จะใกล้ๆกับขีดนี้นะครับเส้นนี้นี่ประมาณ20กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับมาดูที่อุณหภูมิแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 37.7 องศาก็ช่วงที่ขับมามีขึ้นไปสูงสุดประมาณ39นะครับที่ใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ดูข้อมูลแค่นี้เพราะว่าในโปรไฟล์ของ Volvo EX30 นี้นะครับมันจะมีเซ็นเซอร์ให้เราเลือกมาดูได้อยู่แค่นี้เองผมก็เลยดึงมาดูอยู่แค่6ตัวแล้วก็ข้อมูลจาก Car Scanner กับ Volvo EX30 นี้นะครับข้อมูลมันจะแหลกอยู่นะครับมันจะมาทุกๆ30วินาทีถึงตัวเลขนี้จะอัปเดตทีหนึ่งมันจะไม่เรียลไทม์อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตัวรถหรือเปล่าเพราะว่าใช้กับคันอื่นมันไม่ได้แหลกขนาดนี้นะครับจะเห็นว่าข้อมูลมันจะอยู่นิ่งๆ30วินาทีมันจะเปลี่ยนทีหนึ่งมาดูที่การตั้งค่าแอร์นะครับตอนนี้ผมก็เลือกให้มันรับอากาศจากข้างนอกเข้ามาด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าใน Volvo เนี่ยการทำงานของเขามันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเป็นคันอื่นเรากดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาจะเห็นได้เลยว่าค่า PM 2.5 มันจะเพิ่มขึ้นกลิ่นข้างนอกก็จะเข้ามาแล้วก็ไอตัวค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะลดลงเนื่องจากได้รับอากาศข้างนอกเข้ามานะครับแต่คันนี้คือมันจะไม่ลดลงทันทีมันจะรักษาระดับให้อยู่ประมาณ 1,400-1,500 ส่วนค่า PM 2.5 เนี่ยขับมาไกลๆเรากดรับอากาศจากข้างนอกเข้ามาตัวเลขก็ไม่ขึ้นสูงไปกว่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูในสเปคที่บอกคืออ่านอาจจะงงนะครับนึกว่ามันไม่มีกอง PM 2.5 คือเขาหมายถึงถ้าเป็นรุ่นอันต้ามันจะมีตัวเลขโชว์บอกเราตรงนี้นะครับว่า PM 2.5 เท่าไหร่ในส่วนของคันนี้คือเขาก็กอง PM 2.5 ได้เหมือนกันแต่ไม่มีค่าจากเซ็นเซอร์มาบอกนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่า PM 2.5 ภายในรถอยู่ที่เท่าไหร่ผมว่าจะไปชาร์จที่เชลรีชาร์จจังหวัดตากซึ่งมันห่างจากนี่อีก222กิโลเมตรตอนนี้บนหน้าจอเราเหลือแค่227กิโลเมตรคิดว่าไม่น่าจะไปถึงนะครับก็เดี๋ยวจะพาขับดูนะครับว่ามันขับได้เต็มที่อาจจะเหลือสักแบต20หรือ 10% ว่ามันจะไปได้กี่กิโลนะครับตอนนี้เรามา210กิโลเมตรแล้วนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่42องศานะครับตอนนี้4:24 นาทีในคันนี้จะมีเฉพาะกล้องด้านหลังนะครับตัวเดียวเลยไม่มีกล้องด้านข้างแล้วก็ไม่มีกล้องด้านหน้าภาพจากกล้องก็ค่อนข้างชัดเลยนะครับที่มุมด้านล่างซ้ายมือนี่นะครับ RCTA ก็มีระบบช่วยแจ้งเตือนถ้าหากมีรถขับผ่านตอนที่เรากำลังถอยหลังมาพอดีนะครับหลังจากจุดนี้ไปผมจะขับที่ความเร็วไม่ต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ใช้ความเร็วอยู่ที่100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงลองดูอัตราเร่งคันนี้นะครับเหยียบทีเป็นหลังติดเบาะนะครับคันนี้นี่ขนาดว่าบรรทุกน้ำหนักมา240กิโลตามสเปคเขานี่คือ0ถึง100ภายใน 5.3 วินาทีนะครับตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง269กิโลเมตรนะครับขับมา3ชั่วโมงครึ่งตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่40องศาช่วงก่อนที่เราจะขับออกมาอุณหภูมิกระจกหน้าอยู่ประมาณ60กว่าองศานะครับตอนนั้นจอดอยู่กลางแดดสักประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็มาดูที่อุณหภูมิหลังคานะครับตอนนี้อยู่ประมาณ34องศาก่อนที่เราจะขับออกมาตอนนั้น40กว่าองศานะครับเวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยมันมีลมช่วยระบายความร้อนนะครับมันก็ทำให้อุณหภูมิตัวหลังคาลดลงอุณหภูมิกระจกก็ลดลงตามนะครับแต่เวลาที่เราขับในเมืองนะรถติดอันนั้นอ่ะมันจะร้อนกว่านะครับเพราะว่ามันไม่มีลมมาช่วยระบายความร้อนจากหลังคาเวลาที่เราถอยหลังนะครับมันจะมีเสียงจำลองดังอยู่เบาๆที่ด้านนอกแล้วก็จะมีเสียงสัญญาณถอยหลังนะครับที่ดังติดเดี๋ยวลองฟังไม่แน่ใจได้ยินหรือเปล่าอันนี้ถ้าใส่เกียร์ P นะครับจะเงียบลงไปพอเราใส่เกียร์ R เราก็มาดูที่กล้องนะครับ ตอนนี้เราถอยแล้วนี่กล้องย้อนแสงอยู่นะก็ยังถือว่าคมชัดมากเลยนะครับดูความละเอียดตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์บอกระยะด้วยนะครับว่าห่างอยู่เท่าไหร่ก็บอกว่า66เซนติเมตรตั้งแต่นครสวรรค์นะครับก็เปิดให้รับอากาศข้างนอกเข้ามาแล้วก็ตอนนี้สังเกตที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับลดลงมาเหลือ934มาดูค่า PM 2.5 ก็ยังอยู่ที่8นะครับอากาศในรถนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ Volvo เท่าที่ผมได้ลองทั้ง C40 แล้วก็มา EX30 คันนี้นะครับตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง301กิโลเมตรแล้วนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 76.9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงตั้งแต่ขับพ้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มานะครับจะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นกราฟการใช้พลังงานนะครับสำหรับช่วงล่างของคันนี้นะครับจะออกไปทางเฟิร์มกระชับนะครับเวลาที่เราขับเลนซ้ายแล้วผ่านตรงถนนที่มันขรุขระเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบรู้สึกกระด้างนะอย่างเช่นเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกนุ่มอยู่นิดด้วยนะครับแต่มันไม่ได้เป็นอาการพวกนุ่มแบบนุ่มย้วยอย่างนั้นนะครับคือถ้าเทียบกับ C40 เขาก็เซตมาสไตล์เดียวกันนะออกไปแนวเฟิร์มแล้วก็กระชับแต่ผมรู้สึกว่า EX30 เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่นุ่มกว่าอีกนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้ไปลองกับทาง Volvo นะครับที่เป็นรุ่นซิงเกิลอันต้าแล้วก็ทวินอันต้านะครับผมว่าตัวคอตัวเนี้ยกับตัวที่เป็นซิงเกิลอันต้าน่าจะเซตช่วงล่างมาเหมือนกันส่วนตัวที่เป็นทวินอันต้าอันนั้นจะช่วงล่างแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับการใช้ Adaptive Cruise Control นะครับเรากดที่ก้านเกียร์ลงไป1ทีตรงนี้มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ Adaptive Cruise Control เวลาจะเพิ่มความเร็วก็กดบวกลบตรงนี้นะครับกดบวกมันจะเพิ่มขึ้นทีละ5กดลบก็ลดลง5นะครับแต่ว่าถ้าเรากดค้างไว้มันจะเพิ่มขึ้นไปทีละ1แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่มันมีสัญลักษณ์รูปพวงมาลัยเนี่ยปกติในรุ่นอันตรานะครับทั้งซิงเกิลแล้วก็ทวินรูปพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น Pilot Assist นะครับแต่ในรุ่นคอเนี่ยถูกตัดออกเหลือแค่ Adaptive Cruise Control คือถ้าเรากดไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมันก็มีสัญลักษณ์ขึ้นมาเฉยๆแต่มันไม่ได้ช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนนะครับถ้าหากตัว Pilot Assist เนี่ยใช้งานได้เวลาที่เรากดลงไปตรงนี้มันจะขึ้นเป็นรูปพวงมาลัยสีเขียวนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูที่ตรงนี้นะครับกดที่รูปรถแล้วก็ Setting มาที่ Driving ที่เมนู Drive Support นะครับก็จะมีแค่ Adaptive Cruise Control แล้วก็ Speed Limiter เลือกเอาว่าเราจะใช้งานตัวก้านเกียร์เนี่ยตอนที่กดลงไปจะให้มันเป็น Speed Limit หรือว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับส่วนในรุ่นอันต้าเนี่ยตรงนี้มันจะเขียนว่า Pilot Assist แล้วก็ระยะห่างจากคันหน้านะครับมันไม่สามารถปรับบนพวงมาลัยได้ต้องปรับที่บนหน้าจออย่างเดียวนะตอนนี้ตั้งไว้ไกลสุดนะครับระยะห่างจากคันหน้ามันก็จะแปรผันตามความเร็วนะครับถ้าขับเร็วมากกว่านี้มันก็จะเว้นระยะห่างมากกว่านี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นช็อตให้เข้าไปใกล้ขึ้นนะครับรถก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นไปให้เข้าไปใกล้คันหน้า
แล้วก็กลับมาที่รองรถก็ชะลอความเร็วลงนะครับให้มันทิ้งระยะห่างกับคันหน้าแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็นตัว Lane Change Assist นะครับที่จะช่วยให้เราเปลี่ยนเลนคือถ้ามันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีรถมาด้านหลังแล้วรถสามารถเปลี่ยนเลนได้อย่างปลอดภัยเนี่ยมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วเราแค่กดเปิดไฟเลี้ยวรถมันก็จะเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติเลยอันนั้นจะอยู่เฉพาะในรุ่นอันตร้านะครับทั้งซิงเกิลแล้วก็ทวินส่วนในรุ่นคอนี้ถูกตัดออกหมดเหลือแค่ Adaptive Cruise Control อย่างเดียวในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเราเลือกได้จากเมนู Steering Feel นะครับมันจะมี Soft Medium แล้วก็ Firm คือผมรู้สึกว่าคันนี้ตัวพวงมาลัยจะน้ำหนักออกไปทางเบาสักหน่อยนะครับผมขับเลยต้องเซตเป็น Firm ไว้อย่างเดียวตอนนี้ด้านหลังไม่มีรถนะครับแล้วก็เราขับอยู่ที่ความเร็ว70กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมลองอัตราเร่งแซงนะครับสมมุติว่าตอนนี้เราขับอยู่ที่เป็นเลนสวนนะเราต้องการแซงคันหน้าแล้วก็ไปเข้าด้านหน้านะครับแค่เหยียบคันเร่งลงไปนี้ความเร็วก็มาได้ดั่งใจเลยนะครับเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับเมื่อกี้คือเราเปลี่ยนเลนออกไปด้วยความเร็วแล้วก็หักเลี้ยวกลับเข้ามาแทบจะไม่รู้สึกถึงอาการโยนเลยนะครับคือช่วงล่างเซ็ตมาโอเคเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือตอนนี้ผมเพิ่มน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมมันก็อาจจะทำให้รถนิ่งขึ้นอีกนะครับคือเผื่อว่าใครขับคนเดียวความรู้สึกก็อาจจะต่างจากที่ผมบอกไปอีกหน่อยนะครับตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง355กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 20%จะวิ่งได้อีก80กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.8 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 79.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมจะไปชาร์จตรงปตท.กำแพงเพชรนะครับระยะทางอีกประมาณ5กิโลเมตรซึ่งถ้าแบตเราเหลืออยู่สัก 20% เนี่ยเราก็ต้องเริ่มหาละว่าในระยะที่จะวิ่งไปอีกไม่เกิน50กิโลเมตรเนี่ยเราจะต้องไปชาร์จที่ไหนนะครับเผื่อไว้หน่อยเผื่อว่าไปถึงแล้วสถานีชาร์จมีปัญหานะครับจะได้ยังพอมีแบตที่จะวิ่งเปลี่ยนไปชาร์จสถานีอื่นอีกทีนะครับก็คร่าวๆนะครับคันนี้ถ้านั่งกันมาเต็มคันนะครับ4คนขับความเร็วไม่เกินสัก110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมาจากกรุงเทพมาได้ถึงตรงปตท.กำแพงเพชรนี้นะครับระยะ360กิโลเมตรก็แบตเตอรี่ก็จะเหลือประมาณ 18-19% ตอนนี้เรามาถึงมีรถชาร์จอยู่1คันพอดีนะครับผมจะชาร์จนิดหน่อยนะครับเอาแค่ไปถึงสถานีชาร์จที่เชลรีชาร์จจังหวัดตากได้แบบไม่ต้องลุ้นเหมือนคราวที่แล้วนะเราขับมา 361.5 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 14.8 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็แบตเหลือ 18% จะวิ่งได้อีก76กิโลเมตรอุณหภูมิภายนอกตอนนี้37องศานะครับกราฟการใช้พลังงาน50กิโลเมตรที่ผ่านมาตอนนี้ผมกดนำทางไปที่ตากนะครับเลือกเป็นปตท.ที่อยู่ตรงในเมืองตากซึ่งจุดที่ผมจะไปเชลรีชาร์จมันต้องเลยออกไปอีกประมาณ4กิโลตอนนี้ชาร์จแบตขึ้นมา 20% นะครับจาก 18% เมื่อกี้คือแค่เราจะไปอีก66กิโลเมตรเนี่ยมันยังขึ้นว่าติดลบ 1% นะครับถ้าเป็น Volvo เนี่ยให้เรากดนำทางไปปลายทางที่เราจะไปนะครับระหว่างที่ชาร์จเราก็ดูเปอร์เซ็นต์แบตตรงนี้ได้เลยว่าขับไปเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวมันจะอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยนะครับพอเปอร์เซ็นต์แบตเพิ่มขึ้นไอ้ตรงนี้ก็ขึ้นตามอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะไปเชลรีชาร์จตากแล้วให้แบตมันเหลือน้อยๆอันนี้เดี๋ยวผมให้มันขึ้นเป็นสัก 10% ก็ได้ 10-15% นะครับแล้วค่อยขับออกไปบนหน้าจอนี้จะไม่มีกำลังไฟบอกแล้วนะครับว่าตอนนี้กำลังไฟเข้ารถอยู่ที่เท่าไหร่เราต้องดูในแอปที่เราชาร์จหรือว่าดูที่หน้าตู้นะครับอันนี้ก็บอกแล้วว่าอีก1ชั่วโมง17นาทีถึงจะชาร์จเต็ม 100% นะครับอันนี้ดูผ่านแอป Car Scanner นะครับตอนนี้กำลังไฟที่เข้ารถอยู่48กิโลวัตต์
แรงดัน396โวลต์กระแสไฟ122แอมป์แล้วก็อุณหภูมิแบตอยู่ที่40องศานะครับที่มันเข้าแค่48กิโลวัตต์เพราะว่าตอนนี้มี Neta V จอดชาร์จคู่อยู่กับเรานะครับตอนนี้เราชาร์จมาแล้ว6นาทีนะครับแบตจาก18ขึ้นมาเป็น 25% แล้วก็กำลังไฟอยู่ที่50กิโลวัตต์ถ้าชาร์จคันเดียวก็จะได้ประมาณ80กิโลวัตต์นะครับสำหรับคันนี้ชาร์จกับตู้ปตท.ก็เต็มที่ไม่เกิน90กิโลวัตต์เพราะว่าเป็นรถ400โวลต์นะครับตรงนี้อยู่395โวลต์สำหรับสเปคของตู้ปตท.เนี่ยก็จะไม่เกิน200แอมป์คือสมมุติเอา400โวลต์คูณ200แอมป์มันก็ประมาณ80กิโลวัตต์นะครับก็อาจจะเกินขึ้นไปได้อีกนิดนึงแต่เต็มที่ก็คือไม่เกิน90กิโลวัตต์ตอนนี้ชาร์จไป11นาทีนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น 33% แล้วก็ขึ้นว่าจะไปถึงที่ปลายทางเนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 11% นะครับเดี๋ยวผมพอแค่นี้ดีกว่าก็หยุดชาร์จที่12นาทีดูที่หน้าจอ Trip Info นะครับตรง Current Tip ข้างบนน่ะตอนนี้มันก็รีเซ็ตเป็น0กิโลเมตรแล้วนะครับเมื่อกี้พอเราชาร์จมันก็เลยออโต้รีเซ็ตเพราะว่าเราเลือกไว้ให้มันรีเซ็ตเมื่อเราชาร์จนะครับแล้วก็เวลาที่เราเข้าเกียร์ P มันจะเอาค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับขึ้นมาโชว์อยู่ด้านบนมุมนี้ไม่รู้ว่าวันนี้ไปแล้วจะพลาดอะไรหรือเปล่านะครับคราวก่อนไปถึงแล้วตู้ชาร์จใช้งานไม่ได้ Continue for 65 kilometers. เวลาที่เราใช้ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วถ้าไปเจอรถบรรทุกที่ขับใกล้เส้นเลนเนี่ยตัวรถมันจะมีอาการชะลอความเร็วลงนิดนึงนะครับอย่างอันนี้เขาขับห่างเส้นเลนนะถ้าขับใกล้ๆหน่อยผมสังเกตดูสักพักแล้วมันจะชะลอความเร็วลงนิดนึงอันนี้เปิดเช็คจากในแอปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ตู้ชาร์จใช้งานได้ปกติแล้วก็ยังว่างอยู่2หัวถ้าไม่มีรถมาชาร์จคู่กันก็น่าจะได้ลองให้ดูได้นะครับว่ากำลังไฟคันนี้รับได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับจากสเปคที่เคลมไว้153กิโลวัตต์ถ้าเป็นแต่ก่อนที่ยังไม่มีเชลรีชาร์จนะครับก็จะแวะที่ปั๊ม PT ที่นี่จะมีตู้ของ Elex by EGAT 125กิโลวัตต์นะครับตอนนี้มีรถชาร์จอยู่2คันเลยถ้าชาร์จอยู่2คันก็หารครึ่งนะครับก็คันละ60กิโลวัตต์ตอนนี้ในต่างนะมีเปิดเพิ่มมาหลายสถานีเหมือนกันนะครับโลตัสก็มี Outer Rim แล้วก็ที่อยู่ติดกันที่เป็น Big C นะครับก็มี EV Station อยู่ในนั้นเหมือนกันถัดไปที่เป็นปั๊มปตท.ตอนนี้ก็เปิดให้ใช้งานแล้วนะครับแต่ก่อนถ้าเรามาที่ตากเนี่ยก็จะมี Elex by EGAT มี EV Station ที่อยู่ฝั่งขากลับกรุงเทพแล้วก็ PA ของบางจากนะครับยังว่างอยู่นะครับยังไม่มีใครมาชาร์จแล้วก็หวังว่าวันนี้จะไม่มีปัญหาอะไรกล้องนี้ตอนกลางคืนก็ยังชัดดีนะครับแต่อันนี้ก็คือมีแสงไฟอยู่บริเวณรอบๆด้วยนะไม่แน่ใจว่าถ้ามืดๆเลยเนี่ยจะชัดขนาดไหนนะครับเราขับมาระยะทาง 432.4 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 79.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนตัวบนนี้นะครับ Current Trip อันนี้มาจากจุดที่เราชาร์จล่าสุดที่ปตท.กำแพงเพชรนะครับใช้ความเร็วประมาณ 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทาง 70.9 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ
ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 86.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตอนนี้แบตเราเหลือ 13% จะวิ่งได้อีก 46 กิโลเมตรอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 35 องศาตรงนี้นะครับที่ผมบอกเวลาที่เราใส่เกียร์ P มันจะเอาค่าทริปตัวเนี้ยขึ้นมาโชว์อยู่ด้านบนนี้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์แดงๆตรงนี้ก็คือไม่ได้คาดเข็มขัดอันนี้กราฟการใช้พลังงานนะครับแล้วก็มาดูที่แผนที่ตอนนี้ผมกดให้นำทางไปโรงแรมที่เชียงใหม่นะครับถ้าเราขับไปตอนเนี้ยที่แบตเหลือ 13% เนี่ยมันก็จะติดลบ 62% นะครับให้เรากดนำทางไว้ระหว่างที่ชาร์จแบตนะครับจะได้รู้ว่าเราจะชาร์จถึงกี่เปอร์เซ็นต์เราค่อยเดินทางต่อเริ่มชาร์จแล้วนะครับที่แบตเตอรี่ 13% เดี๋ยวเราดูว่ากำลังไฟเนี่ยจะเข้าเท่าไหร่นะเริ่มที่ 61 กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาประมาณ 40 วินาทีนะครับก็เพิ่มจาก 60 เป็น 130 กิโลวัตต์ตอนนี้ดูข้อมูลจาก Car Scanner นะครับกำลังไฟหน้าตู้อยู่ 130 กิโลวัตต์แล้วก็ข้อมูลจาก Car Scanner 128 กิโลวัตต์แรงดันอยู่ที่ 399 โวลต์แล้วก็กระแสไฟเข้าที่ 320 แอมป์นะครับดูอุณหภูมิแบตที่เริ่มชาร์จตอนนี้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 37.7 องศาแล้วก็อุณหภูมิแบตที่สูงสุดนะครับ 38.5 องศาตอนนี้ชาร์จมาแล้ว 4 นาทีนะครับแบตเตอรี่จาก 13% ขึ้นมาที่ 26% แบตเตอรี่เรายังติดลบอยู่ 51% นะครับถ้าจะวิ่งไปถึงที่โรงแรมที่เชียงใหม่ก็ถ้าเอา 51% เนี่ยมาบวกกับ 27%มันก็เป็น 78 นะครับน่าจะต้องชาร์จถึงประมาณ 80% ขึ้นไปเลยนะครับอาจจะ 85-90 เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยมาดูที่นี่อีกทีแล้วก็ถ้าเราจะชาร์จจนเต็ม 100% นะครับใช้เวลา 56 นาทีจากแบตเตอรี่ 28% นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังไฟก็ยังอยู่ประมาณ 127 กิโลวัตต์นะครับที่หน้าตู้น่าจะขึ้นว่า 130 แรงดันไฟ 410 โวลต์กระแสไฟ 310 แอมป์แล้วก็อุณหภูมิแบตตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 44 องศานะครับอุณหภูมิที่สูงที่สุดของแบตเตอรี่มาดูที่หน้าตู้นะครับเราชาร์จมาแล้ว 6 นาที 40 วินาทีกำลังไฟก็ยังเข้าอยู่ที่ 129 กิโลวัตต์นะครับตั้งแต่ประมาณ 14% เนี่ยจนถึง 34% ยังคงเข้าอยู่ที่ 130 กิโลวัตต์จริงๆถ้ามันไม่ขึ้นมากกว่านี้นะครับเราแวะชาร์จที่ Elex ก็ได้เพราะที่นั่นน่ะจะชาร์จได้ 125 กิโลวัตต์ไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมนึกว่ามันจะวิ่งไปถึงสัก 150 กิโลวัตต์จะเห็นว่าอุณหภูมิบริเวณซุ้มล้อเนี่ยมันสูงเพราะว่ามีลมที่ระบายอากาศออกมานะครับตอนนี้ถ้าเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเราจะได้ยินเสียงพัดลมที่ระบายอากาศออกมาแล้วก็ดูอุณหภูมิบริเวณด้านหน้านี้นะครับสูงสุดก็อยู่ประมาณ 68 องศาลมที่ระบายอากาศนะครับมันจะออกบริเวณด้านหน้าซุ้มล้อเนี่ยที่มันเป็นสีส้มๆนี่นะถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆก็จะรู้สึกได้ถึงลมร้อนที่ออกมาอุณหภูมิอยู่ประมาณ 49-50 กว่าองศานะครับอันนี้สังเกตนะครับตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยตั้งแต่ชุดกระโปรงหน้าจะเป็นสีส้มๆอุณหภูมิ40 กว่าองศาพอช่วงห้องโดยสารไปเนี่ยอยู่ประมาณ30 กว่าองศา
เพราะว่าตอนนี้มันมีลมร้อนออกมานะครับจุดอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับตรงล้อเนี่ยอุณหภูมิสูงเป็นปกติเพราะว่าวิ่งมานะครับอันนี้อุณหภูมิบริเวณพอร์ตชาร์จแล้วก็อุณหภูมิสายนะครับอุณหภูมิสายก็อยู่ประมาณ45องศาด้านหลังก็ไม่มีอุณหภูมิอะไรสูงผิดปกตินะครับก็ที่เห็นส้มๆนั้นเป็นไฟเฉยๆที่แบตเตอรี่ 50% นะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือ104กิโลวัตต์เมื่อกี้ตอนที่ผมกำลังเดินมาสัก 48% มันอยู่115กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จ12นาทีนะครับแบตเตอรี่จาก13ขึ้นมาที่ 51% ตอนนี้อุณหภูมิแบตอยู่ที่49องศาแล้วก็แรงดันไฟอยู่ที่419โวลต์กระแสไฟลดมาเหลือ239แอมป์นะครับดูไฟรอบคันนะครับตอนนี้เวลาที่เราเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยปกติแล้วตรงนี้มันจะเป็นไฟ daytime สีขาวนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินมันจะกลายเป็นสีส้มแทนที่ไฟท้ายด้านหลังตรงนี้ก็มีเขียนว่า Volvo นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงนี้นะไฟฉุกเฉินตอนนี้ผมเปิดไฟตัดหมอกไว้ด้วยนะครับก็จะติดขึ้นมาที่บริเวณนี้ตอนนี้ชาร์จมาได้ 60% แล้วนะครับใช้เวลาชาร์จไป16นาที30วินาทีแล้วก็กำลังไฟลดเหลือที่84กิโลวัตต์ตอนนี้แบตอุณหภูมิ50องศาอุณหภูมิคูลแลนต์ขึ้นมาเป็น24องศาแล้วก็แรงดันไฟเพิ่มขึ้นเป็น426โวลต์ส่วนกระแสไฟลดลงมาเหลือ187แอมป์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 70% นะครับกำลังไฟหน้าตู้ลดลงมาเหลือ71กิโลวัตต์แล้วก็ในแอป Car Scanner นะครับเหลือ 66.9 กิโลวัตต์อุณหภูมิแบตเตอรี่ยังคงอยู่ที่50องศานะครับอุณหภูมิที่สูงที่สุดเราใช้เวลาชาร์จมาแล้ว22นาทีใช้เวลาชาร์จจาก 13% มา 80% เนี่ย28นาทีนะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะไปถึงจุดหมายแบตเตอรี่มี 1% นะครับยังไงก็ไม่ถึงแน่ๆเพราะเราต้องไปอีกประมาณ260กิโลเมตรตรงนี้ขึ้นว่า276กิโลเมตรนะครับน่าจะต้องชาร์จไปถึงสัก 90% นะครับถ้าให้ชัวร์แล้วก็ตอนนี้นะครับกำลังไฟที่เข้าอยู่ที่45กิโลวัตต์อุณหภูมิแบตลดลงมาเหลือ48องศานะครับตอนนี้2ทุ่มนะครับอุณหภูมิภายนอกที่รถโชว์เนี่ย37องศาส่วนถ้าดูจากในแอปนะครับที่ตากตอนนี้อุณหภูมิ33องศาก็อุณหภูมิตรงนี้อาจจะสูงเพราะว่าตอนนี้ด้านหน้ารถมันระบายลมร้อนออกมาอยู่ด้วยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 90% แล้วนะครับแล้วก็ขึ้นว่าจะไปถึงแบตเหลือ 11% เดี๋ยวผมหยุดชาร์จที่ 90% นี้แล้วกันเพราะว่าตอนเนี้ยกำลังไฟเหลือแค่26กิโลวัตต์นะครับอุณหภูมิแบตก็ลดลงมาเหลือ43องศาเดี๋ยวถ้าไปถึงลำปางแล้วแบตเตอรี่มันดูจะไม่พอค่อยแวะชาร์จ Elex ก็ได้นะครับถ้าเราชาร์จอย่างนี้ไปก็เสียเวลาเปล่าๆใช้เวลาชาร์จไป40นาทีพอดีนะครับชาร์จแบตเตอรี่จาก 13 ถึง 90% ตอนนี้แบตเตอรี่มี 90% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้ขึ้นว่า310กิโลเมตรอันนี้ผมตั้งให้โชว์เป็นแบบไดนามิกนะครับแล้วก็เราจะไปอีก261กิโลเมตรคาดว่าจะไปถึงแบตเหลือ 11% ด้านหน้าเรามีมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ไฟหลังเขาไม่ติดด้วยรู้สึกรถน่าจะดีเทคเจอเพราะว่ามัน
คอยชะลอความเร็วนะแต่ว่าบนกล้องนี้ไม่ขึ้นนะครับเมื่อกี้คันที่มีไฟท้ายยังขึ้นให้เห็นมาดูไฟหน้าคันนี้กันนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะแซงรถบรรทุกด้านข้างนี้ด้านหน้าเนี่ยถนนค่อนข้างมืดนะครับพอดีว่ามีรถสวนมาเมื่อกี้นึกว่าจะได้เห็นไฟสูงอัตโนมัติโอเคอันนี้ไฟสูงอัตโนมัติเปิดขึ้นมาแล้วนะครับจะเห็นว่าเวลาที่ไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยเปิดขึ้นมาเนี่ยทำให้เราเห็นทัศนวิสัยได้ไกลขึ้นนะครับโดยรวมเนี่ยไฟหน้าคันนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ตอนเนี้ยมันมีรถอยู่นู่นไกลๆเลยตัวเซ็นเซอร์ก็ถือว่าจับได้ค่อนข้างแม่นนะครับไม่เปิดไฟสูงขึ้นมาเมื่อกี้ได้ลองใช้งานมาสักระยะหนึ่งละเวลาที่ไฟสูงทำงานขึ้นมาแล้วมีรถสวนมานะครับเขาก็ตอบสนองได้ค่อนข้างไวนะดับไฟสูงลงได้รวดเร็วเดี๋ยวรอดูช่วงที่แซงรถบรรทุกด้านหน้านี้นะครับถ้าไม่มีรถสวนมาเราอาจจะได้เห็นไฟสูงทำงานขึ้นมาอีกทีตอนนี้มีรถสวนมานะครับเมื่อกี้นะครับที่เขาเปิดขึ้นมาปุ๊บแต่พอเห็นรถด้านข้างก็ปิดอย่างตอนนี้ไม่มีรถสวนมานะครับแล้วก็ไฟสูงก็เปิดขึ้นมาด้วยจะเห็นว่าไฟสว่างดีมากนะครับคันนี้อาจจะสู้ C40 ไม่ได้นะครับที่เป็นพิกเซลไลท์นี้ต้องยอมรับเลยว่าสว่างดีจริงๆตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใช้แล้วตัวพิกเซลไลท์มันติดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเย็นๆนะขนาดยังไม่มืดยังรู้สึกได้เลยว่าโหมันสว่างมากแต่ในคันนี้ที่เป็นไฟ LED ธรรมดาผมว่าก็ถือว่าใช้งานได้โอเคแล้วตรงนี้นะครับมืดอย่างโค้งด้านหน้านะครับเมื่อกี้ตอนที่ไฟสูงยังไม่ทำงานเนี่ยเราก็มองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่พอไฟสูงอัตโนมัติติดขึ้นมานะก็ถือว่าช่วยเพิ่มทัศนวิสัยได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับแล้วก็ไกลๆนู้นแค่เห็นไฟท้ายรถตัวไฟสูงก็ปิดลงทันทีนะครับก็ไม่ไปแยงตาคันข้างหน้าด้วยแม้แต่ตอนที่ไม่ได้เปิดไฟสูงตอนเนี้ยโดยรวมผมก็ถือว่าระยะที่ไฟส่องไปเนี่ยมันก็อยู่ในระยะที่กำลังดีเลยนะครับตอนนี้ขับอยู่ช่วงที่ลงเนินก่อนจะถึงลำปางนะครับแล้วก็เปิดใช้งาน One Pedal น้ำหนักของ One Pedal ในคันนี้ถือว่าเซ็ตมาโอเคเลยนะครับเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งมันก็ไม่ได้ชะลอแบบรุนแรงนะค่อยๆลดความเร็วลงมาก็แปรผันตามความเร็วด้วยนะครับไอตัวน้ำหนักของ One Pedal เนี่ยอย่างเช่นผมขับอยู่120อย่างเงี้ยแล้วผมยกเท้าออกจากคันเร่งทันทีมันไม่ได้รู้สึกแบบว่าแรงจนหน้าขมำนะครับแล้วก็ในคันนี้เราสามารถตั้งคัสตอมนะครับให้ปุ่มตรงพวงมาลัยเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิด One Pedal ได้อย่างเช่นเราลงเนินมาเสร็จแล้วตรงนี้เป็นทางตรงๆนะครับไม่ได้เป็นทางชันแล้วเราก็แค่กดปิด One Pedal ตอนนี้พอเรายกเท้าออกจากคันเร่งรถก็ไหลไปตามปกตินะครับใน Volvo นี่ก็คือจะมีอยู่แค่2โหมดนะระหว่างเปิด One Pedal กับปิด One Pedal แต่รู้สึกว่าใน EX30 นะครับเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งถึงแม้จะปิด One Pedal มันจะรู้สึกถึงอาการหน่วงอยู่นิดๆนะครับแล้วก็ที่แถบตรงหน้าจอเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการรีเจนคือถ้าเป็นใน C40 เวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งจะรู้สึกว่ามันไหลกว่า
น้ำหนักรวมอยู่ที่ 2,180 กิโลกรัมคันนี้ตามสเปคแล้วน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 1,850 กิโลนะครับ Take the next left, then slide left. ตอนนี้ขับมาถึงที่อำเภอห้างฉัตรลำปางแล้วนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ 41% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก 133 กิโลเมตร ตอนนี้ที่ตัวรถคำนวณให้ผ่าน Google Map นะครับ เราจะต้องวิ่งไปอีก 80 กิโลเมตรจะถึงโรงแรม แล้วก็เมื่อไปถึงแบตเราจะเหลือ 20% นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาจากเดิม 9% นะ ตอนที่เราชาร์จแบตเสร็จมันคำนวณว่าจะไปถึงแล้วเหลือแบต 11% นะครับ ตอนนี้ก็ขับแบบสบายใจแล้วว่าไปถึงแน่นอน ไม่ต้องแวะชาร์จที่ลำปางนะครับ ตอนนี้ขับอยู่ช่วงทางหลวงดอยขุนตาลนะครับ ใช้ความเร็วสักประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยกำลังโอเคเลยนะเวลาที่เราเข้าโค้งยังถือว่ามั่นใจอยู่นะครับคืออาการโยนนี้ค่อนข้างน้อยนะแต่ว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยน้ำหนักมันเบาไปหน่อยนะครับถ้าเราเข้าโค้งที่ความเร็วมากกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณที่มันหักโค้งมากๆนะครับเราจะต้องเก่งมือไว้คือมันจะต้องพยายามเก่งพวงมาลัยให้เข้าไปตามโค้งนะครับเพราะว่าพวงมาลัยมันน้ำหนักค่อนข้างเบาแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับที่ไม่ได้โค้งมากเนี่ยขับได้สบายๆเลยนะครับถ้าเรามาเร็วๆแล้วเจอโค้งเนี้ยคือเราจะต้องคอยเก่งพวงมาลัยในส่วนของเบรกก็ทำได้ดีนะครับเมื่อกี้ผมขับมาเร็วแล้วรถบรรทุกข้างหน้าขับช้าพอดีเหยียบเบรกลงไปก็น้ำหนักเซตมากำลังดีเลยตัวเบาะก็ทำได้ดีนะครับเวลาที่เราเข้าโค้งมันรองรับกับลำตัวเราได้พอดีเลยเวลาเราเลี้ยวโค้งไปมานะครับสำหรับผมรู้สึกว่าเบาะคันเนี้ยพอดีกับตัวเลยมาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับระยะทางทั้งหมดวันนี้693 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.3 กิโลวัตต์อัลต่อ100 กิโลเมตรนะครับความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 84.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Current Trip นะครับอันนี้ระยะทางจากเชลลีชาร์จที่ต่างนะครับเราขับมา 260.7 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18 กิโลวัตต์อัลต่อ100 กิโลเมตรแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 94 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วระหว่างที่ขับเนี่ยจะอยู่ประมาณ110 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 16% ระยะทางที่เหลือที่จะวิ่งได้เหลืออีก 52 กิโลเมตรนะครับอุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดอยู่ที่ 31 องศาในรุ่นคอถึงแม้จะไม่มีไฟแอมเบียนต์ไลท์มาให้นะครับแต่จะมีไฟส่องตรงที่เก็บของบริเวณด้านข้างประตูทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในรถแล้วก็ค่า PM 2.5 นะครับตอนนี้อยู่ที่ 1,122 แล้วก็ค่า PM 2.5 อยู่ที่ 4 สำหรับค่า PM 2.5 ภายนอกรถตอนนี้อยู่ที่ 53-54 ตอนนี้ 11:25 นาทีที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 37 องศาตอนนี้แค่ขึ้นรถมานะครับอุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดเนี่ยอยู่39 องศาเราจอดรถอยู่กลางแดดนะครับอุณหภูมิที่โชว์บนหน้าจอรถตอนนี้ขึ้นว่า48 องศาเพราะว่าตรงที่จอดตรงเนี้ยเป็นพื้นปูนนะวันนี้22 เมษายนนะครับ
PM 2.5 ที่เชียงใหม่ยังคงหนักอยู่เหมือนเดิม ยังคงมองไม่เห็นดอยสุเทพนะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่บนถนนเชียงใหม่ซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ ลองเทียบการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารระหว่าง EX30 แล้วก็ C40 ผมว่า EX30 ทำได้ดีกว่านะครับ เสียงจากพื้นที่เข้ามาภายในห้องโดยสารสำหรับ EX30 รู้สึกว่าเงียบกว่า แล้วก็เวลาที่เราวิ่งผ่านรอยต่อนะคันนี้ก็รู้สึกนุ่มกว่านะครับสำหรับเสียงลมด้านข้างเนี่ยจะเริ่มได้ยินเมื่อความเร็วมากกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับเราจะได้ยินเสียงลมเนี่ยที่มันไหลผ่านบริเวณด้านข้างทั้ง2ด้านตอนนี้ขับมาจากเชียงใหม่ได้ประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับระยะทาง139 กิโลเมตรแล้วก็ตลอดทางที่ขับมาเนี่ยอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า40องศาเลยที่โชว์อยู่บนหน้าจอตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไอร้อนมานะครับแต่ว่ายังดีว่าบริเวณที่นั่งคนขับเนี่ยมันห่างจากกระจกหน้าเลยไม่ได้ร้อนมากสักเท่าไหร่แล้วก็บนหลังคาเนี่ยถ้าเราเอามือไปจับก็จะอุ่นๆนะครับเดี๋ยวจะถ่ายอุณหภูมิกระจกหน้าแล้วก็หลังคาให้ดูนะตอนนี้อุณหภูมิกระจกหน้าอยู่53-54 องศานี่ผมเพิ่งเลี้ยวเข้ามาจอดที่ปั๊มเลยนะครับดีว่าคันนี้ยังเป็นหลังคาทึบก็ไม่ได้ร้อนหัวมากนะครับดูอุณหภูมิหลังคาอยู่40องศา42องศาแล้วก็อุณหภูมิบริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะครับบริเวณเบาะนั่งก็ประมาณ30องศาถ้าเป็นเบาะหลังเนี่ยเราต้องเปิดแอร์จากด้านหน้าให้แรงๆนะครับถึงลมจะไปถึงด้านหลังฟิล์มที่ติดมากับรถคันนี้นะครับเป็นฟิล์มเซรามิก 3M CM Plus ด้านหน้าเป็นรุ่น35แล้วก็ด้านข้างเป็นรุ่น15นะครับตอนนี้ขับจากช่วงลำปางไปที่จังหวัดตากนะครับแล้วก็บริเวณนี้มีโค้งเยอะพอดีคือถ้าเป็นโค้งกว้างๆแบบนี้นะคันนี้ทำได้ดีเลยนะครับไม่รู้สึกถึงอาการโยนเลยแต่ถ้าไปเจอโค้งแบบที่มันหักเยอะๆหน่อยแล้วเราขับมาที่ความเร็วสูงสัก120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนั้นอาจจะต้องคอยเก่งมือกับพวงมาลัยไว้หน่อยนะครับเพราะว่าคันเนี้ยพวงมาลัยมันจะไปทางเบาถึงแม้เราจะเซตไว้เฟิร์มแล้วนะครับถ้าขับเส้นทางพวกที่ไปปลายอย่างนั้นโค้งเยอะๆคันนี้อาจจะเหนื่อยตรงที่เราต้องเก่งพวงมาลัยนะครับแต่ถ้าขับแบบทางไกลอย่างเงี้ยเจอโค้งนะครับเนี่ยเข้าโค้งความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็เบาะเขาทำมาถือว่าค่อนข้างดีเลยเวลาเข้าโค้งอย่างเงี้ยมันรับตัวเราไว้พอดีเลยนะครับตรงปีกของเบาะถ้าขับแล้วไม่มองความเร็วนะอาจจะเพลินไป140-150ได้เลยวันนี้นี่อากาศร้อนมากเลยนะครับตอนนี้บ่าย2แล้วก็อุณหภูมิข้างนอกอยู่44องศาเมื่อกี้แวะปั๊มเข้าห้องน้ำลงไปเดินนี่โหยลมที่พัดมานี่ยังร้อนจนแสบหน้าเลยนะครับแล้วก็คันเนี้ยทุกอย่างที่ปรับแทบจะอยู่บนหน้าจอนะเราเป็นคนขับแล้วบางทีจะปรับแอร์หน่อยนะครับก็ต้องก้มมามองอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็ถ้าเราปรับความแรงลมแบบแมนนวลเนี่ยต้องคอยจิ้มดีๆช่วงที่ขับอยู่นะหรือเวลาที่เราจะปรับตั้งค่าการขับต่างๆเนี่ยก็ต้องคอยหันมามองก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในบางเวลานะครับเราก็ยังมีเตือนนะครับว่าให้โฟกัสกับการขับขี่แต่ว่าเวลาเราจะตั้งอะไรมันอยู่ในจอหมดเลยมันก็ต้องหันมามองก่อนนะครับแล้วก็ในรถคันนี้นะครับจะมีเตือนเราด้วยเวลาที่เราขับเข้าไปใกล้คันหน้ามากๆอย่างเมื่อกี้มันก็มีเตือนขึ้นมาให้เว้นระยะห่างจากคันหน้าแล้วก็สำหรับเมนูการใช้งานและการตั้งค่าบางอันมันก็ลึกไปหน่อยนะครับเช่นผมจะดูข้อมูลทริปที่ขับมาเนี่ยผมก็ต้องกดที่รูปรถก่อนแล้วก็มาที่ Car Status แล้วก็มาที่ Trip Info ถึงจะเข้ามาถึงตรงนี้นะครับตอนนี้ขับมา170 กิโลเมตรจากเชียงใหม่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับนี่แค่ผมหันมานิดเดียวมันก็บอกว่าให้โฟกัสกับการขับขี่นะครับ
หรือสมมุติจะตั้งค่าการขับขี่เราก็ต้องกดเข้ามานี่แล้วก็มาที่เมนู setting เสร็จแล้วก็เข้า driving แล้วก็ต้องหาเมนูที่เราต้องการอีกทีนะจริงๆเขาน่าจะทำเป็นช็อตคัทไว้ที่หน้าโฮมนะครับให้มันปัดไปซ้ายขวาได้ก็ยังดีแบบมีหน้าเป็นแมปไว้อันนึงแล้วก็ปัดไปอีกหน้านึงเป็นช็อตคัทเข้าเมนูได้แบบทางลัดนะครับไม่ต้องมากดไปทีละอันอย่างเงี้ยต้องมาเข้า setting สมมุติจะปรับแสงหน้าจอกว่าจะไปถึงแสงหน้าจอเราก็ต้องมาปรับตรงนี้ตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง180กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 55% เดี๋ยวผมแวะชาร์จที่นี่ดูก่อนแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ปั๊ม PT เถินนะครับช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับเมื่อกี้ผมมาชาร์จตอนที่แบตเตอรี่ 55% กำลังไฟเข้าอยู่แค่ประมาณ80กิโลวัตต์แล้วนี่ขึ้นมาถึง 68% ตอนนี้กำลังไฟอยู่แค่33กิโลวัตต์เองนะครับอุณหภูมิแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่38องศาตอนนี้ขับมาได้72กิโลเมตรนะครับจากปั๊ม PT ที่เถินแล้วก็อุณหภูมิภายนอกเนี่ยอยู่43องศาตลอดเวลาเลยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.3 กิโลวัตต์hourต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 95.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้อุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดอยู่ 38.4 องศาถ้าอากาศร้อนแล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่สูงขนาดเนี้ยเวลาที่เราแวะไปชาร์จกำลังไฟมันก็จะเข้าไม่แรงนะครับขับจากปั๊ม PT ที่เถินมาปั๊ม PT ที่คลองขลุงระยะทาง193กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.7 กิโลวัตต์hourต่อ100กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 91.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่ขับมานี่อุณหภูมิอยู่ประมาณ 40-43 องศานะครับตอนนี้กำลังไฟเข้า121กิโลวัตต์เราชาร์จอยู่กับตู้ Elex by EGAT นะครับอุณหภูมิแบตเตอรี่อยู่ที่39องศาตอนนี้แบตเตอรี่ 28% กำลังไฟยังคงอยู่118กิโลวัตต์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 35% กำลังไฟดรอปลงมาเหลือ96กิโลวัตต์นะครับแล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น46องศาเมื่อคืนที่ขับไปเชียงใหม่แบตเตอรี่ 50% ถึงกำลังไฟดรอปต่ำกว่า100กิโลวัตต์นะอันนั้นเราชาร์จตอนกลางคืนนะครับส่วนตอนนี้อุณหภูมิภายนอก42องศาอุณหภูมิแบตขึ้นมาเป็น46องศาแล้วนี่เราชาร์จมาแค่ประมาณ8นาทีเองนะครับกำลังไฟดรอปลงมาเหลือ80กิโลวัตต์ถ้าเดินทางช่วงอากาศร้อนอย่างนี้ถึงแม้รถจะรับกำลังไฟได้สูงนะครับแต่ถ้าอุณหภูมิแบตมันสูงเนี่ยมันก็จะดรอปกำลังไฟลงนะครับตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 48% นะครับกำลังไฟเนี่ยลดต่ำกว่า50กิโลวัตต์ถ้ามันชาร์จได้ช้าอย่างเงี้ยอาจจะขับไปก่อนรอให้อุณหภูมิข้างนอกเย็นขึ้นนะครับช่วงค่ำแล้วเราค่อยแวะชาร์จก็ได้เพราะว่าที่กำลังไฟต่ำกว่า50กิโลวัตต์เนี่ยเราชาร์จ PEA ก็ได้หรือชาร์จ EV Station ก็ยังได้นะครับเวลาที่เราใช้ Adaptive Cruise Control อยู่นะครับแล้วต้องการปรับความเร็วขึ้นลงคือผมใช้มาสักพักแล้วถ้าเรากดไม่ตรงเนี่ยคือต้องตรงกลางนี้เลยนะครับเพราะว่าบริเวณเนี้ยมันกดได้เหมือนกันคือถ้ากดไม่ตรงกลางเนี่ยความเร็วมันจะไม่ปรับเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดอันนี้กดขึ้นกดลงมันก็ไม่ขึ้นหรือลงนะครับต้องกดให้มันกลางสัญลักษณ์พอดีเป๊ะเลยถึงมันจะเพิ่มแล้วก็ลดเวลาที่เราเอานิ้วแตะมันจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าจอจะโชว์ขึ้นมาเหมือนว่าทัชใช้ได้แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแค่โชว์ว่าเราเอานิ้วไปสัมผัสอันนี้ผมแตะค้างไว้มันก็จะเป็นสีเทาๆแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับVolvo EX30 ลำโพงที่ให้มาจะเป็นลำโพงซาวบาร์อยู่ด้านหน้านะครับที่ด้านข้างกับด้านหลังเนี่ยจะไม่มีดอกลำโพงเลยในรุ่นคอจะมีลำโพงอยู่5ดอกแล้วก็ในรุ่นอัลต้าจะมีลำโพงอยู่9ดอกแล้วก็เป็นของ Harman Kardon
ส่วนในรุ่นคอที่ให้ลำโพงมาแค่5 ดอกแล้วก็ไม่ใช่ฮาร์มันการ์ดอนแต่เสียงก็ค่อนข้างดีเดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังนะครับYou're teaching me with my imperfections, reaching me when I run the other direction. I'm undone, unraveling my plans. Make me whole again, rebuild me from the inside out, in a way only you know how.ตอนนี้แวะมาชาร์จที่ EV Station นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกำลังไฟที่คันนี้รับได้เวลาที่ชาร์จกับของ EV Station นะครับสูงสุดอยู่ที่80กิโลวัตต์ก็คือแรงดัน400โวลต์แล้วก็กระแส200แอมป์อันนี้คือสูงสุดของสเปคตู้นะครับถ้าจะรับได้120กิโลวัตต์ต้องเป็นพวกรถที่เป็น800โวลต์แล้วก็สเปคคันนี้คือ153กิโลวัตต์ถ้าเราจะชาร์จให้ได้กำลังไฟแรงๆก็ต้องชาร์จพวกตู้ Elex by eGat หรือ Shell Recharge นะครับอย่างเช่นตอนที่ไปเชียงใหม่ผมพาแวะที่ Shell Recharge ก็รับกำลังไฟได้ถึง130กิโลวัตต์แล้วก็ดูที่ไฟหน้านะครับอันนี้ถ่ายจากนอกรถให้เห็นเลยสถานที่เดียวกันกับ Hyundai Ioniq 5 นะครับไฟหน้าเขาค่อนข้างสว่างดีเลยนะครับตอนที่เอา Hyundai Ioniq 5 มาผมก็ถ่ายจากด้านนอกนี่ให้เห็นเหมือนกันเทียบกันเนี่ยคันนี้สว่างกว่าตรงแถวเนี่ยที่ผมขับผ่านมามันมีไฟไหม้พวกหญ้าข้างทางอยู่พอดีก็ PM 2.5 ค่อนข้างสูงพอเข้ามาในรถนะครับค่า PM 2.5 เนี่ยอยู่ที่3แล้วก็ค่าคาร์บอนไดออกไซด์จะอยู่ที่ 1,500 เวลาที่เราจอดรถเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์มันจะอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาผมลองสังเกตแล้วไม่ว่าเราจะตั้งตัวแอร์นะครับให้มันรับอากาศจากภายนอกหรือตั้งให้มันเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถเวลาที่เราจอดรถเนี่ยค่านี้มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแต่เวลาที่เราขับรถนะครับค่าตัวนี้จะลดลงเรื่อยๆเพราะว่าตัวรถเนี่ยมีการรับอากาศจากภายนอกเข้ามาผมไม่แน่ใจว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเลือกเป็นรับอากาศจากภายนอกหรือไม่รับอากาศจากภายนอกเข้ามาค่าตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันแทบจะไม่สูงเกิน 2,000 เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น C40 หรือว่า Volvo EX30 คือเขาจัดการเรื่องเอาอากาศภายนอกเข้ามาได้ค่อนข้างดีนะคือไม่ได้รับอากาศเข้ามาแบบเต็มๆเลยถ้ารับอากาศเข้ามาโดยที่ไม่ได้กรองอากาศก่อนนะครับไอ้ค่า PM 2.5
มันจะเพิ่มสูงขึ้นทันทีแล้วก็มาดูที่กำลังไฟนะครับตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 44% กำลังไฟยังรับได้อยู่ที่ประมาณ 79-80 กิโลวัตต์เมื่อช่วงเย็นๆที่แวะชาร์จที่ PT คลองขลุงนะครับตอนนั้นอุณหภูมิภายนอกมัน40กว่าองศาแล้วก็อุณหภูมิแบตน่าจะประมาณ46ที่ประมาณ 42-43% น่ะกำลังไฟก็ดรอปต่ำกว่า70กิโลวัตต์แล้วนะครับแต่ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกอยู่ที่37องศาอุณหภูมิแบตยังอยู่43องศาเราก็เลยยังรับกำลังไฟได้สูงถึง80กิโลวัตต์นะครับถ้าเป็นการเดินทางไกลช่วงอากาศร้อนๆนะครับก็ต้องเผื่อเวลาไว้สำหรับการชาร์จที่นานขึ้นนะครับผมลองเอา EX30 มาชาร์จกับตู้ Shell Recharge สำหรับตู้รุ่นเนี้ยแล้วชาร์จกับรถที่เป็น400โวลต์จะชาร์จได้กำลังไฟไม่เกิน120กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าสเปคตู้จำกัดไว้ที่300แอมป์นะถ้ารถรับได้400โวลต์เอามาคูณกับ300แอมป์ก็จะไม่เกิน120กิโลวัตต์นะครับดูที่บรรทัดล่างสุดนะครับกระแส output DC 300แอมป์ถ้าจะรับกำลังไฟได้ถึง180กิโลวัตต์ต้องเป็นพวกรถที่เป็นแบต800โวลต์นะครับตอนนี้ขับอยู่บนถนนพระราม3นะครับจะสังเกตว่าพื้นผิวถนนด้านหน้าทั้งมีฝาท่อแล้วก็เป็นคลื่นนะครับตอนนี้เขาขุดอุโมงค์ใต้ดินเพื่อเอาสายลงใต้ดินอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูว่าคันเนี้ยเวลาที่ขับผ่านพวกทั้งฝาท่อทั้งผิวถนนที่ไม่เรียบนี่เป็นยังไงนะครับผมว่าทำได้ดีเลยนะครับมันจะออกแนวนุ่มกระชับไม่ตึงตังด้วยนะครับขับผ่านพวกพื้นผิวขรุขระนี้สบายเลยนะครับคันนี้แล้วก็ในรุ่นคอเนี่ยยางที่เขาให้มามันเป็นขนาด18นิ้วแก้มยางมันจะหนากว่ารุ่นอันตร้านะครับทำให้ช่วยเวลาที่เราขับผ่านตรงที่มันเป็นขรุขระเนี่ยมันก็จะได้ความนุ่มเพิ่มขึ้นมาดูตอนที่ลงคอสะพานตรงนี้นะครับทำได้ดีเลยนะคือคันที่มันนุ่มและย้วยนะครับมันจะดึงทีนี้เดี๋ยวลองขับในเมืองบริเวณที่รถติดบ้างนะครับแถวพระราม4สีลมแล้วก็เดี๋ยววนไปสุขุมวิทขับให้ได้สักประมาณ50กิโลเมตรนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเวลาที่เราขับใช้งานในเมืองนะครับวันนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ 39-40 องศาตอนนี้ที่หน้าจอบนรถเนี่ยโชว์ว่า39องศานะครับความยาวของ EX30 นี้สั้นกว่า Dolphin นะครับสั้นกว่าประมาณ5เซนเวลาเราใช้ในเมืองเนี่ยก็ค่อนข้างคล่องตัวนะเท่าที่ขับมาประมาณ1ชั่วโมงนี้นะครับรู้สึกได้เลยว่าไอร้อนมาจากกระจกด้านหน้านะครับนี่ขนาดว่าติดเป็นฟิล์มเซรามิกของ 3M ที่ติดนี้เป็นรุ่น CM Plus นะครับด้านหน้าเบอร์35แล้วก็ด้านข้างรถเบอร์15อุณหภูมิกระจกหน้าอยู่50กว่าองศานะครับดูอุณหภูมิบริเวณคอนโซล40กว่าแล้วก็อุณหภูมิหลังคาก็40นะครับอุณหภูมิเบาะด้านหลังอยู่ประมาณ34องศาก็คือเวลาที่เราขับในเมืองเนี่ยมันจะรู้สึกร้อนกว่าเวลาที่เราขับทางไกลนะครับขับทางไกลมันจะได้ลมที่พัดผ่านตัวรถเนี่ยช่วยระบายความร้อนทั้งจากกระจกด้านหน้าแล้วก็หลังคามาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับวันนี้ผมเอาน้ำหนักที่บรรทุกออกหมดแล้วมีแค่คนขับคนเดียวนะครับแล้วก็ขับในเมืองเป็นหลักเลยวันนี้ขับอยู่สุขุมวิทพระราม3พระราม4คลองเตยแล้วก็ไปเยาวราชนะครับระยะทาง48กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.7 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วเฉลี่ยอยู่ 20.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิภายนอกเนี่ยอยู่ประมาณ 39-41 องศานะครับช่วงที่ขับสำหรับค่า PM 2.5 ภายในห้องโดยสารนะครับก็อยู่แค่ประมาณ 2-5 ถึงแม้ผมจะกดให้มันรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับไม่ให้มันเป็นหมุนเวียนเขาน่าจะมีการควบคุมการทำงานไว้เพราะว่าผมสังเกตว่าค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
มันจะไม่ค่อยลดลงมา แสดงว่าเขาไม่ได้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาเยอะนะครับเวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยถึงแม้เราจะกดให้อากาศหมุนเวียนภายในรถตัวค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็ยังสามารถลดลงได้เขาน่าจะดูจากความเร็วที่ใช้งานว่าถ้าเราขับทางไกลค่อยเอาอากาศจากภายนอกเข้ามาในห้องโดยสารเยอะหน่อยนะครับด้านหลังจะไม่มีแอร์อยู่ตรงกลางนะครับแต่ว่ามีแอร์บริเวณที่เป่าออกมาตรงเท้าผู้โดยสารด้านหลังนะครับที่ตำแหน่งนี้ถ้าเป็นรุ่นอันต้าจะมี USB-C แต่ในรุ่นคอจะโดนตัดออกไปนะครับเราสามารถสั่งการลดผ่านตัวแอป Volvo EX30 ได้ด้วยนะครับเข้ามาที่หน้าแรกก็จะบอกข้อมูลตัวรถว่าตอนนี้ภายในรถอุณหภูมิเท่าไหร่ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือเท่าไหร่ที่หน้านี้เราสามารถล็อกและปลดล็อกรถได้จากเมนูนี้ถัดมาก็จะเป็นเมนูปรับอากาศภายในรถนะครับเวลาที่เราจอดรถตากแดดไว้เราสามารถกดเปิดแอร์ก่อนที่เราจะกลับไปรถได้เพื่อที่จะได้ลดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารลงนะครับหรือจะตั้งเวลาก็มาที่เมนูไทม์เมอร์เราสามารถเซตไว้ได้ว่าจะให้แอร์ทำงานที่กี่โมงแล้วก็มาที่เมนูชาร์จนะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์วิ่งได้กี่กิโลเมตรหรือจะตั้งเวลาสำหรับชาร์จรถก็ได้นะครับกดสตาร์ทชาร์จผ่านแอปก็ได้นะครับถ้าเราชาร์จกับวอลบ็อกที่บ้านแล้วเสียบสายรอไว้แล้วที่เมนูถัดมาจะเป็นเมนูโลเคชันของรถเราสามารถดูได้ว่าตอนนี้รถเราจอดอยู่ที่ไหนหรือจะเป็นเมนูไฟล์คาร์เวลาที่เราไปจอดรถไว้ในลานจอดเราไม่แน่ใจว่ารถจอดอยู่ตรงไหนนะเราก็อาจถ้าเป็นกลางคืนเราก็กดให้ไฟมันติดขึ้นมาได้เพื่อที่จะได้หารถเจอหรือจะกดเปิดไฟพร้อมกับบีบแตรก็ได้นะครับแล้วก็เมนูชาร์จิ่งตรงนี้เอาไว้หาสถานีชาร์จก็จะมีสถานีชาร์จขึ้นมาบอกเราว่ามีอยู่ตรงไหนบ้างถัดมาที่เมนู Parking นะครับตรงนี้ก็เอาไว้หาจุดจอดรถต่างๆแล้วก็เมนูถัดมาที่เป็นรูปรถอันนี้จะเป็นข้อมูลของตัวรถนะครับบอกสถานะของรถแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมถึงระยะที่วิ่งมาทั้งหมดของรถคันนี้อันนี้ก็เกี่ยวกับอัปเดตซอฟต์แวร์ถัดมาที่เมนูนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการช่วยเหลือต่างๆนะครับแล้วก็ที่อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นข้อมูลโปรไฟล์ของเราเองหลังจากที่ได้ใช้งานมา 2-3 วันนะครับทั้งขับในเมืองแล้วก็ขับไปเชียงใหม่เนี่ยผมค่อนข้างชอบคันนี้เลยนะครับชอบในช่วงล่างที่เขาเซตมากำลังดีนะครับไม่ได้นุ่มจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างนะขับในเมืองช่วงที่มันเป็นถนนไม่เรียบเนี่ยก็ไม่มีอาการตึงตังนะครับขับทางไกลเนี่ยถ้าปกติเจอเลนซ้ายที่มันขรุขระเนี่ยผมก็จะต้องหลบนะครับแต่คันเนี้ยขับผ่านแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันกระด้างจนเกินไปนะก็เลยทำให้ขับทางไกลได้แบบสบายๆเลยนะครับคือใครที่กำลังสนใจ Volvo EX30 อยู่นะครับแนะนำให้ไปลองดูนะครับน่าจะชอบช่วงล่างของคันนี้อยู่คือผมมีโอกาสได้ลองทั้งรุ่น Alta ที่เป็นซิงเกิลแล้วก็ตัวทวินมอเตอร์นะครับตัวทวินเนี่ยจะสุดจริงๆตรงที่อัตราเร่งเขาแรงมากๆแต่สำหรับผมตัวซิงเกิลก็แรงมากพอแล้วนะครับอัตราเร่งแซงเนี่ยที่ผมขับไปเชียงใหม่แล้วก็ขับกลับขนาดว่าบรรทุกน้ำหนักอีก240กิโลนะครับเวลาที่ต้องการเร่งแซงมันก็ทำได้แบบสบายๆเลยนะครับแค่แตะคันเร่งลงไปเท่านั้นแหละก็เร่งแซงได้ทันใจเลยแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่ให้มาเสียดายไปนิดนึงนะครับในรุ่นคอเนี่ยเขาตัด Pilot Assist ออกไปคือตัว Pilot Assist เนี่ยมันจะช่วยให้เราขับได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับเวลาที่ขับทางตรงมันก็คอยรักษาให้รถอยู่กลางเลนแล้วก็เวลาโค้งมันก็ช่วยเราโค้งอีกนิดนึงแล้วก็พูดถึงเรื่องเบาะนะครับที่ผมขับทางไกลไปเชียงใหม่ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับคือเบาะมันจะเป็นสไตล์แบบแน่นๆนะไม่ได้นุ่มแต่ขับทางไกลมันไม่ปวดหลังนะครับแล้วก็ไอ้ตรงปีกของเบาะเนี่ยเวลาที่เราเข้าโค้งมันรองรับตัวเราไว้ได้พอดีเลยนะครับคือถือว่าเบาะเขาทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของลำโพงที่ให้มานะครับถึงแม้ในรุ่นคอเนี่ยจะให้เป็นเพียงลำโพง High Performance แล้วก็มีลำโพงเพียงแค่5ดอกแต่เสียงที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างคุณภาพดีเลยนะครับเสียงเบสก็ค่อนข้างกระหึ่มเสียงกลางเสียงใสก็โอเคเลยมันอาจจะสู้ลำโพง Harman Kardon ในรุ่นอันต้าไม่ได้ตรงเรื่องความกระหึ่มแล้วก็เสียงโอบล้อมนะครับแต่ในรุ่นคอนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคันนี้นะครับคือเขาเอาทุกอย่างไปรวมไว้ที่จอแทบจะทั้งหมดเลยมีแค่บางฟังก์ชันเนี่ยที่จะใช้งานบนพวงมาลัยได้ซึ่งเวลาที่เราขับทางไกลนะหากต้องการปรับค่าบางอย่างรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับแล้วเขาก็ใส่ตัวเซ็นเซอร์มาบริเวณพวงมาลัยเนี่ยถ้าเกิดเราหันไปใช้งานที่จอ
เดี๋ยวมันก็ร้องเตือนเรื่อยๆนะครับให้โฟกัสกับการขับขี่ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็งงในเมื่อเอาทุกอย่างไปไว้ที่จอกลางแต่ใส่ระบบที่คอยจับหน้าเรานะครับว่าถ้าหันไปใช้จอเนี่ยก็ร้องเตือนอยู่ตลอดคือก็คล้ายๆกับใน Tesla เลยนะครับก็มีจุดเนี้ยที่ใช้งานแล้วอาจจะแบบไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับแต่หากเป็นการขับในเมืองเนี่ยคือมันมีจังหวะที่รถติดแล้วเราค่อยไปปรับบนจออันนั้นอ่ะมันไม่มีปัญหานะครับขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ